และคุณเป็นหนึ่งในนั้นนะที่สมัครงานไปเป็นอีกหลายร้อยคนเนี่ยตำแหน่งหนึ่งเนี่ยเวลาเขาโพสต์นะคนสมัครหลายๆตำแหน่งเนี่ยเกิน500คนนะครับแล้วเราจะมีจุดเด่นอะไรล่ะที่แตกต่างจากคนอื่นๆที่จะทำให้เราสัมภาษณ์และเราได้งานนะครับสวัสดีครับ Hunter B นะครับ Career Coach ที่จะมาให้ความรู้คุณนะครับและจะทำให้คุณ Connect Your Dream Jobs นั่นเองนะครับวันนี้นะครับจะมาพูดเรื่องสำคัญมากนะที่จะทำให้ทุกคนรู้เลยว่า3เหตุผลหลักนะครับที่ทำไมคุณถึงไปสมัครงานแล้วไม่ได้งานนั่นเองนะยังไงไม่ต้องเสียใจกันไปนะครับฟังคลิปนี้จบแล้วหวังว่าสมัครงานแล้วได้งานแน่นอนเนาะจริงๆอยากจะบอกก่อนนะนอกจาก3เหตุผลหลักที่พี่จะพูดวันนี้นะจริงๆมันมีเหตุผลปลีกย่อยอีกมากมายที่คุณไปสมัครงานแล้วไม่ได้งานนะยกตัวอย่างเช่น CV ของคุณเรซูเม่ของคุณดีหรือเปล่านะคุณไปสมัครงานคุณมีการเตรียมตัวสัมภาษณ์งานได้ดีขนาดไหนคุณมีการเลฟเซนต์ตัวเองในสกิลของคุณความสามารถของคุณเป็นยังไงคาแรคเตอร์ของคุณที่คุณไปสัมภาษณ์งานเป็นอย่างไรคุณเข้าใจบริษัทเขาขนาดไหนในการที่คุณไปสัมภาษณ์งานตำแหน่งงานคุณด้วยนะจริงๆมันมีเหตุผลอีกมากมายนะที่ทำให้คุณไม่ได้งานนะครับแต่วันนี้เราต้องเข้าใจภาพรวม3เหตุผลหลักนะว่าทำไมคุณไม่ได้งานแล้วคุณแก้3เหตุผลหลักนี้มันจะทำให้คุณเข้าใจและคุณได้งานแน่นอนนะครับยังไงเราไปลงเหตุผลแรกกันเลยนะว่าเหตุผลอะไรที่ทำไมคุณไม่ได้งานครับเหตุผลแรกนะครับก็คือคุณสมัครงานผิดตำแหน่งผิดอุตสาหกรรมหรือ you apply the wrong job and the wrong industry จริงๆอยากจะแบ่งเป็น3หมวดหมู่จากเหตุผลแรกนะหมวดแรกเนี่ยก็คือน้องๆที่จบมาไม่มีประสบการณ์งานเลยนะอันนี้จะเป็นกลุ่มแรกที่แน่นอนสมัครงานผิดตำแหน่งกันเยอะผิดอุตสาหกรรมนะฝั่งที่2เนี่ยก็คือฝั่งที่คนทำงานมาสักระยะหนึ่งนะแล้วไปสมัครงานผิดตำแหน่งนะครับแต่อาจจะถูกอินดัสทรีถูกอุตสาหกรรมของคุณนะแต่ requirement ไม่ถึงอันที่3เนี่ยก็คือคนที่ประสบการณ์เยอะแต่ก็ยังสมัครงานผิดตำแหน่งอยู่ดีนะครับเพราะไม่เข้าใจตัวเองนั่นเองนะครับจริงๆเรามาลงดีเทลกันเลยนะเหตุผลแรกที่คุณไปสมัครงานผิดตำแหน่งผิดอินดัสทรีผิดอุตสาหกรรมเพราะอะไรจริงๆอยากจะบอกก่อนนะครับว่ามันไม่มีคนสอนคุณนะว่าคุณจบคณะนี้มาคุณจบภาคนี้มาคุณต้องไปทำงานวงการไหนบ้างทำงานตำแหน่งอะไรได้บ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณจบการตลาดคุณจบมาร์เก็ตติ้งนะแล้วจบมาร์เก็ตติ้งจบการตลาดต้องไปทำงานอะไรทุกคนเข้าใจหมดว่าโอเคก็ไปทำงานการตลาดแต่ทุกคนลืมดูลงลึกดีเทลนะว่าจบการตลาดสามารถทำได้หลายวงการมากตั้งแต่วงการ FMCG นะสินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้กันทั่วไปนะวงการตลาดวงการรถยนต์วงการอุตสาหกรรมทั่วไปวงการเคมีภัณฑ์วงการเครื่องผลิตคือมันมีทุกองค์กรทุกอินดัสทรีครับมีตำแหน่งมาร์เก็ตติ้งหมดแต่มาร์เก็ตติ้งการตลาดแต่ละตำแหน่งของแต่ละอินดัสทรีเนี่ยทำงานไม่เหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าคนซื้อเป็นคนละคนกันหมดนะถ้าเป็นธุรกิจ B2B ก็เป็นอีกคนกลุ่มหนึ่งถ้าเป็นธุรกิจ B2C ก็เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับดังนั้นตอนนี้โจทย์ก็คือสำหรับเด็กจบใหม่เนี่ยถ้าคุณจบการตลาดมาแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าคุณควรไปสมัครตำแหน่งไหนบ้างที่เขาจะรับสัมภาษณ์คุณและรับคุณเข้าทำงานอย่างแรกที่จะต้องทำนะครับสำหรับเด็กจบใหม่เลยนะและคนทำงานสักระยะหนึ่งก็คือต้องเข้าใจก่อนว่าในอุตสาหกรรมนะครับในเมืองไทยเอาเมืองไทยพอในเมืองไทยมีกี่อุตสาหกรรมนะครับที่เราสามารถสมัครงานได้บ้างดังนั้นทิปก็คือไปในเว็บไซต์เนาะตามเว็บไซต์สมัครงานนะเลือกคลิกตรง Job Industry แล้วตรงนั้นJob Industry หรืออุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะบอกเลยนะว่ามีอุตสาหกรรมอะไรบ้างแล้วคุณค่อยไปเลือกว่าคุณจะทำงานอุตสาหกรรมไหนและในอุตสาหกรรมนั้นตำแหน่งที่คุณจะสมัครมีตำแหน่งอะไรบ้างเหมาะกับประสบการณ์คุณขนาดไหนนะครับดังนั้นตรงนี้คุณต้องสมัครงานให้ถูกตำแหน่งนะให้ถูกอินดัสทรีถ้าคุณจบการตลาดแต่คุณไปสมัครตำแหน่งที่ไม่ใช่การตลาดเช่นไปทำตำแหน่งเลยโรงงานมันก็ดู challenging นะที่ทำไมเขาจะต้องเรียกคุณสัมภาษณ์งานใช่ไหมครับอันนี้คือสิ่งที่จะต้องระวังเลยตัวหลายๆคนที่ทำงานมาแล้วระดับหนึ่งมีความเก่งนะอาจจะ2-3 ปี3-5 ปี5-10 ปีในสายงานคุณนะครับคุณสมัครถูกตำแหน่งเช่นคุณเป็นฝ่ายขายคุณสมัครเซลล์แมเนเจอร์เหมือนกันแต่ผิดอุตสาหกรรมเพราะว่าไม่ได้ดูว่าบริษัทที่เขาประกาศนะครับเขาทำโปรดักต์อะไรอันนี้มันเลยทำให้เขาไม่ได้สัมภาษณ์แน่นอนนะหรือแม้แต่คุณสัมภาษณ์คุณก็ตกแน่นอนแต่สุดท้ายเนี่ยบริษัทจะไม่ได้คุณสัมภาษณ์หรอกนั้นมันจะทำให้คุณรู้สึก
หมดกำลังใจนะเพื่อนๆหลายๆคนหมดกำลังใจที่ว่าเอ๊ะทำไมเราสมัครงานแล้วทำไมเราถึงไม่ได้เรียกสัมภาษณ์ล่ะทำไมเราถึงไม่ได้งานเพราะว่าคุณสมัครผิดตำแหน่งแล้วก็ผิดอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับเดี๋ยวขอยกตัวอย่างเพิ่มเติมนิดนึงนะสมมุติคุณทำฝ่ายขายนะครับคุณขายผลิตภัณฑ์ที่เข้าโรงงานต่างๆนะสมมุติคุณขายสีเม็ดสีนะที่ไปทำสีทาบ้านอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้จะเห็นว่าลูกค้าของคุณก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมสีนั่นเองแต่วันหนึ่งคุณอยากเปลี่ยนงานนะครับคุณมีประสบการณ์ทางด้านนี้ไม่สงสัยว่าคุณเก่งทางด้านการขายแล้วกันเนาะก็คือติ๊กให้เลยเก่งทางด้านการขายคุมทีมได้ติดต่อลูกค้าได้รู้จัก presentation skill นะปิดยอดได้อันนี้พี่ติ๊กให้แต่วันหนึ่งไปสมัครในอุตสาหกรรมเช่นบริษัทขายเครื่องสำอางที่เครื่องสำอางจะต้องไปขายตามร้านค้ารีเทลนะครับเช่น 7-Eleven Tesco เนี่ยอันนี้เห็นไหมว่ากลุ่มลูกค้าต่างกันเลยดังนั้นคุณไปสัมภาษณ์งานคุณก็ไม่ได้หรอกแต่จริงๆจะมีทิปอย่างหนึ่งคืออันนี้ฟังดีๆนะถ้าคุณขายสีแล้วคุณขายในโรงงานที่เขาผลิตสีใช่ไหมครับระหว่างโรงงานเหมือนกันถ้าคุณไม่ขายเม็ดสีแต่คุณไปสมัครงานบริษัทอื่นเช่นบริษัทผลิตภัณฑ์สีที่เขาใส่ในผลิตภัณฑ์อีกทีนึงแต่คุณย้ายไปขายผลิตภัณฑ์ที่บรรจุสีทีนึงอันนี้ได้เห็นไหมครับเพราะว่าลูกค้าเป็นลูกค้ากลุ่มเดียวกันนั่นเองนะเห็นไหมว่านี้มันจะมีเคล็ดลับอยู่ดังนั้นถ้าจะมาสรุปเหตุผลแรกนะก็คือคุณสมัครงานผิดตำแหน่งและสมัครงานผิดอุตสาหกรรมนะครับดังนั้นสิ่งที่จะต้องฟิกเลยก็คือกลับมาดูนิดนึงว่าเราจบอะไรนะเราเรียนอะไรเราทำงานสายไหนบ้างแล้วเราจะต้องเข้าไปดูอินดัสทรีก่อนว่าคุณจะทำงานอินดัสทรีไหนคุณประสบการณ์งานอินดัสทรีอุตสาหกรรมไหนแล้วตำแหน่งที่คุณทำคือตำแหน่งอะไรและคุณต้องสมัครฝั่งนั้นนะครับสมัครให้ถูกตำแหน่งนะถ้าไม่ถูกตำแหน่งไม่ถูกอุตสาหกรรมแต่ประสบการณ์งานคุณลิงก์กับบิสเนสอื่นได้ตอนไปสัมภาษณ์เอาประสบการณ์คุณไปบอกผู้สัมภาษณ์นะบริษัทว่าคุณสามารถแอพพลายประสบการณ์คุณตรงนี้ได้ด้วยแบบนี้ด้วยหลักฐานที่ชัดเจนนะครับว่าตัวเลขเป็นยังไงกลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มเดิมแต่แค่ขายผลิตภัณฑ์ต่างกันไปนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นจุดเด่นที่เขาสามารถเห็นว่าคุณสามารถเอาประสบการณ์เก่าไปใช้ได้นะครับดังนั้นอันเนี้ยถือว่าพี่ให้ผ่านนะอันนั้นทำกันบ้านข้อนี้ดีๆนะครับเหตุผลที่2นะครับก็คือคุณสมัครงานตำแหน่งเดียวกับคนอื่นๆอีก100 คนนะครับและคุณก็เป็นเหมือน1 ใน 100 คนนั้นนั่นเองอันนี้เหตุผลยาวนิดนึงถ้าพูดสั้นๆก็คือคุณเป็นเหมือนคนทั่วไปที่สมัครงานตำแหน่งเดียวกันแต่คุณไม่รู้จุดเด่นของคุณนั่นเองนะครับอันนี้คือจุดที่ challenging มากนะเพราะว่าถ้าเรามองกลับไปว่าเฮ้ยบริษัทหนึ่งประกาศตำแหน่งมาตำแหน่งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น finance manager ผู้จัดการฝ่ายบัญชีSales Manager ผู้จัดการฝ่ายขาย Marketing Manager ผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะครับหรือเป็นผู้จัดการฝั่งโรงงานนะหรือจะเป็น Customer Service นะที่ดูแลระบบลูกค้านะครับและคุณเป็นหนึ่งในนั้นนะที่สมัครงานไปเป็นอีกหลายร้อยคนเนี่ยตำแหน่งหนึ่งเนี่ยเวลาเขาโพสต์นะคนสมัครหลายๆตำแหน่งเนี่ยเกิน500 คนนะครับแล้วเราจะมีจุดเด่นอะไรล่ะที่แตกต่างจากคนอื่นๆที่จะทำให้เราสัมภาษณ์และเราได้งานนะครับอันนี้ต้องมาดูกันเลยนะอย่างแรกนะครับในเมื่อเราสมัครงานเหมือนกับหลายๆคนแล้วสิ่งที่เราจะต้องเช็คลิสต์ก็คือ job description นั่นเองนะครับ job description เนี่ยหรือ job duty ของตำแหน่งที่เราสมัครนะเราต้องทำได้ทุกข้อเลยดังนั้นเวลาเราสมัครงานปุ๊บเราดูตำแหน่งใช่ไหมครับว่าเขาตำแหน่งนี้เขา require อะไรบ้างให้ทำอะไรบ้างหน้าที่หลักๆคืออะไรหน้าที่หลักมาเลย10 ข้อเราอ่านมาเลยว่า10 ข้อนี้คืออะไรบ้างและเราสามารถทำได้อย่างน้อยนะ 80-100% ใน job description ที่เขาให้มาอันนี้ถือว่าติ๊กผ่านนะครับว่าเราสมัครได้แน่นอนเช็คลิสต์ต่อไปนะครับก็คือเช็คลิสต์ qualification นะครับก็คือคุณสมบัติของผู้สมัครงานนั่นเองอันนั้นคุณต้องดูนะว่าเขา require อะไรบ้างหลายตำแหน่งนะครับ require การ training require certification นะครับ require ปริญญาตรีที่ต้องจบมาด้านนี้โดยเฉพาะ require ปริญญาโทนะครับ require ภาษาอังกฤษ TOEIC IELTS หรือ TOEFL เท่าไหร่นะอันนั้นคุณต้องผ่านเกณฑ์ทุกข้อนะคุณถึงไปสมัครอันนั้นถ้าคุณสมัครแล้วคุณไม่ผ่านเกณฑ์เขาก็ไม่เรียกคุณสัมภาษณ์อยู่ดีนะครับอันนั้น qualification ต้องติ๊กนะเช็คลิสต์ข้อต่อไปนะครับจะเป็นเช็คลิสต์ในรูปของการทำงานนะที่จะทำให้คุณแตกต่างจาก100 คนหรือ200 คนที่สมัครงานเหมือนคุณนะครับอย่างแรกที่จะให้ลงเนี่ยก็คือเรื่องความสามารถเฉพาะบุคคลนะครับความสามารถเฉพาะบุคคลเนี่ยมันมีเลเวลไม่เท่ากันนะหลายๆคนนะครับสมัครตำแหน่งเช่นเซลล์แมเนเจอร์อีกรอบหนึ่งผู้จัดการฝ่ายขายนะครับแต่เซลล์แมเนเจอร์เนี่ยเราจะดูความเก่งได้อย่างไรเราจะดูความเก่งเช่นเขาทำยอดมาได้จากประสบการณ์เท่านี้
เขาสามารถคุม profit กำไรได้เท่านี้เขาเคยบริหารทีมมากกว่า10 คนถึง20 คนเขาเคย manage store หรือบริหาร store หลายๆ store นะครับคุมทั้งภาคเหนือหรือภาคอีสานอันนี้คือ qualification ที่เราสามารถนำเสนอได้นะประสบการณ์ที่เรานำเสนอได้นั่นเองนะครับแล้วเราต้องลงลึกเข้าไปอีกว่าแล้วคนอื่นมันก็ต้องมีหลายๆคนที่มีประสบการณ์งานเหมือนเรานะเราต้องดึงจุดเด่นที่ทำให้เราต่างจากอีก100 คนนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นหนึ่งในที่คุณไปสมัครงานแล้วคุณสามารถแสดงให้เห็นว่าด้วยหลักฐานนะตัวเลขด้วยหลักฐานว่าคุณสามารถบริหารสโตร์2สโตร์นี้กำไรเท่านี้ภายในเวลาเท่านี้ด้วยผลงานที่คุณสามารถแสดงให้เห็นได้เลยดังนั้นเบื้องหลังความสำเร็จของยอดขายเนี่ยมันจะต้องมาอีกหลายๆมุมอันนี้คือสิ่งที่คุณพิสูจน์ได้มันจะทำให้คุณแตกต่างจากอีก100 คนที่เหลือนะครับและอาจจะมีเรื่อง management skill เรื่องการบริหารคนเพิ่มเติมว่าคุณมีวิธีบริหารคนในแบบไหนนะครับอันนี้เราจะไม่ลงดีเทลกันหมดเนาะเดี๋ยวเราจะไม่มีเวลาพูดได้ทั้งวัน จริงๆ management skill นะครับสำคัญมาก management skill เนี่ยการบริหารคนมันก็มีหลายรูปแบบด้วยกันคุณบริหารคนในรูปแบบไหนคุณทำให้ลูกน้องคุณฟังคุณยังไงคุณทำให้หัวหน้างานคุณทำงานอย่างไรกับคุณทำให้เพื่อนร่วมงานประสานงานกับคุณอย่างไรในแผนกอื่นๆนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่คุณสามารถลงได้อีกที่จะทำให้คุณแตกต่างจาก100 คนที่สมัครงานกับคุณนะต่อไปนะครับคุณสามารถลงถึงคาแรคเตอร์ของคุณนะคาแรคเตอร์ของคุณคือคุณเป็นคนทำงานในลักษณะรูปแบบไหนนะครับคุณเป็นคนขยันคุณเป็นคนทำงานแบบสไตล์ที่ชอบเรียนรู้ชอบ challenging คุณเป็นคนทำงานที่สไตล์ลุยเดี่ยวคุณเป็นคนทำงานชอบทำงานแบบทีมเวิร์กอันเนี้ยแต่ละตำแหน่งมันจะ require คาแรคเตอร์ไม่เหมือนกันแต่จริงๆเขาจะไม่บอกหรอกว่าเขาจะ require ประมาณไหนแต่คุณสามารถเอาจุดแข็งของคุณไปสัมภาษณ์งานแล้วบอกให้ได้ว่าคุณมั่นใจว่าคุณเป็นคนคาแรคเตอร์ในการทำงานยังไงมันนั้นเวลาไปสัมภาษณ์งานบริษัทเขาจะเห็นนะว่าคุณเป็นคนแบบไหนแล้วคุณเป็นคนทำงานอย่างไรมันทำให้เขาจะรู้สึกว่าคุณจะฟิตกับ culture องค์กรเขาหรือเปล่าคุณจะฟิตกับรูปแบบการทำงานของทีมงานเขาหรือเปล่าอันนี้คือจุดที่จะทำให้คุณแตกต่างจากการทำงานของคนอื่นด้วยนะครับดังนั้นถ้ามาดูในเหตุผลข้อที่2เนาะที่ทำไมคุณถึงไม่ได้งานก็คือคุณมีคุณสมบัติเหมือนคนอื่นอีกหลายคนเป็น100 คนที่สมัครงานเหมือนกันดังนั้นก็มาสรุปกันเลยว่าเหตุผลข้อที่2คุณต้องหาจุดเด่นของคุณให้ได้ว่าจุดเด่นของคุณต่างจากผู้สมัครงานคนอื่นอย่างไรและดึงศักยภาพตัวเองขึ้นมานำเสนอให้ถูกต้องว่าคุณมีสกิลอย่างไรคุณมีคาแรคเตอร์การทำงานอย่างไรคุณทำงานในสิ่งที่เขาคาดหวังได้ทุก job duty job description จริงๆและคุณมี qualification ที่ครบในการทำงานกับเขาดังนั้นถ้าคุณเช็คทุกๆข้อแล้วของเหตุผลข้อที่2เนี่ยมันจะทำให้เวลาคุณไปสมัครงานเนี่ยบริษัทจะต้องเรียกคุณสัมภาษณ์งานและคุณต้องได้งานแน่นอนครับเหตุผลที่3นะครับก็คือ you don't know how to express yourself during interview process นะครับคุณไม่รู้จักวิธีการที่อธิบายตัวตนของคุณนะครับในช่วงสัมภาษณ์งานนั่นเองการสัมภาษณ์งานมีเวลาแค่ 45-60 นาทีใช่ไหมดังนั้นการสัมภาษณ์งานเนี่ยคุณจะต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าที่เขาจะรู้จักตัวคุณจริงๆว่าคุณมาสัมภาษณ์งานแล้วเขาได้ข้อมูลที่จำเป็นครบถ้วนที่จะทำให้เขาจ้างคุณทำงานนั่นเองนะครับมันก็เหมือนกับการที่คุณไปประกวดเวทีต่างๆนะหลายๆคนไปประกวดเวทีร้องเพลงประกวดเวทีเดอะเฟสนางแบบเดินแบบนะไปเดินแบบแล้วก็ได้แล้วก็ชนะมีการทดสอบฝีมือกันการสัมภาษณ์งานเหมือนกันเลยเขาก็ต้องทดสอบฝีมือคุณนะทดสอบศักยภาพคุณทดสอบวุฒิคุณทดสอบEQ IQ หลายๆอย่างนะแต่หลายบริษัทก็มีการสัมภาษณ์ไม่เหมือนกันดังนั้นคุณจะต้องมีการเตรียมตัวการสัมภาษณ์ให้ดีนะครับการเตรียมตัวการสัมภาษณ์เนี่ยต้องมาด้วยการฝึกฝนที่ดีที่หนักที่เป๊ะต้องมาทุกๆอย่างเลยนะครับจริงๆพี่ก็มีคลิปอื่นนะครับที่สอนเทคนิคการสัมภาษณ์งานเหมือนกันเนาะเดี๋ยวจะไปติดตามดูกันต่อไปแต่จริงๆการฝึกการสัมภาษณ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าคุณฝึกได้ดีคุณก็จะแสดงความเป็นตัวตนของคุณได้ดีนะครับหลายๆคนนะครับที่ผมช่วยให้ไปสัมภาษณ์งานแล้วเขาได้งานเพราะว่าผมใส่เทคนิคใส่ไอเดียให้เขาเยอะการที่เขาใช้เวลา 45 นาทีเนี่ยในการบอกตัวตนเขาให้ครบถ้วนเนี่ยทำให้ผู้จ้างเขานั่นเองดังนั้นยังมีเทคนิคอีกนะครับก็คือเทคนิคในการคุยสัมภาษณ์แบบคุยไปคุยกลับนะครับการสัมภาษณ์งานที่ดีนะเขาถามมาเราก็ต้องตอบเสร็จเราก็ต้องถามกลับดูจังหวะต่างๆนะต้องยกตัวอย่างงานต่างๆที่คุณทำได้ด้วยไม่ใช่ให้เขาถามทุกคำถามแล้วเราตอบเฉพาะคำถามที่เขาตอบ
อะไรที่เขาไม่ถามแล้วเรามีโอกาสตอบแล้วเราลิงก์ไปกับเรื่องไหนได้ที่จะทำให้โปรไฟล์เราเนี่ยมีประโยชน์นะครับเราก็ลิงก์โปรไฟล์เราไปเลยนะว่าเราทำเรื่องนั้นเราทำเรื่องนี้มาเราเคยทำกิจกรรมนี้มาอย่างน้องจบใหม่เราเคยเป็นประธานภาคมานะครับเราเคยทำกิจกรรมนี้มาเป็นผู้โต้วาทศิลป์บนเวทีนะครับเรามีความมั่นใจถ้าเราทำงานเราสามารถ apply ประยุกต์ประสบการณ์นี้มาทำงานตรงนี้ได้คนทำงานที่มีประสบการณ์แล้วนะครับรู้จักลูกค้ามากมายนะครับก็บอกเขาไปเลยครับว่าเรามีการวิธีดีลกับลูกค้ายังไงถ้าเราเจอปัญหานี้เราสามารถแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรนะครับและทำกันบ้านมามากกว่านั้นเนาะว่าบริษัทเขาต้องการคนมาทำตำแหน่งนี้เพราะอะไรเพื่ออะไรนะครับเราก็เอามูลค่าตรงนี้ของเราใส่เข้าไปนะว่าเราเป็นคนคนหนึ่งที่จะทำให้บิสเนสเขาขับเคลื่อนด้วยศักยภาพของเราณจุดนี้นั่นเองนะครับโอเคครับดังนั้นถ้ามาดู3เหตุผลอีกรอบหนึ่งนะครับที่ทำไมเราไปสมัครงานแล้วเราไม่ได้งานนะครับเหตุผลแรกเนี่ยก็คือเราไปสมัครงานผิดตำแหน่งผิดอุตสาหกรรมนั่นเองนะดังนั้นเราฟิกกันเลยนะว่าเราต้องสมัครงานให้ถูกตำแหน่งถูกอุตสาหกรรมที่เราอยากไปและทำการบ้านดีๆนะครับว่าเราจบมาเราทำงานฝั่งไหนได้บ้างเราทำงานด้านนี้มาเราย้ายอุตสาหกรรมหรือย้ายตำแหน่งเราใช้ประสบการณ์เก่าไปทำอุตสาหกรรมนั้นตำแหน่งนั้นได้หรือไม่นะครับอันที่2เนี่ยเวลาคุณสมัครงานคู่แข่งเราอีกเป็น100ถึง200ถึง300คนอีกเยอะดังนั้นเราจะต้องหาจุดเด่นของเรานะครับหาจุดแข็งของเราว่าทำไมเขาถึงจะต้องจ้างเราเทียบกับอีกหลายร้อยคนนะครับอาจจะมาด้วยสกิลของเรานะหรือว่าประสบการณ์ทำงานของเราที่ชัดเจนนะครับหรือถ้ามากกว่านั้นเนี่ยทุกคนเก่งหมดนะเราอาจจะใส่เรื่องคาแรคเตอร์เราไปเราจะใส่เรื่องบุคลิกภาพเราแต่ว่าเราเป็นคนทำงานทีมเวิร์กเราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะขับเคลื่อนบิสเนสเรารู้สึกว่าเราเข้ากับ culture วัฒนธรรมองค์กรเขาได้ดีอยากให้เขาให้โอกาสเราอันนี้เราใส่เข้าไปได้เราจะต้องทำไงให้รู้ว่าเราเป็นคนแตกต่างจากคนอื่นๆนะครับสำหรับน้องจบใหม่เนี่ยในข้อที่2เนี่ยคือจบมาแล้วสมัครงานอีกเพื่อนๆอีกหลายร้อยคนเนี่ยอันเนี้ยต้องหาประสบการณ์งานเรื่องฝึกงานหาเรื่องกิจกรรมเสริมเข้าไปนะครับและเรื่องบุคลิกภาพนะในการสัมภาษณ์งานทำให้น้องๆเนี่ยได้งานแน่นอนนะครับในฝั่งที่3นะครับเหตุผลที่3ก็คือเหตุผลที่เราไม่สามารถอธิบายตัวเองได้ชัดเจนในช่วงสัมภาษณ์งานดังนั้นเราจะต้องมีการฝึกฝนอินเทอร์วิวฝึกฝนสัมภาษณ์งานก่อนและเตรียมคำตอบให้ดีนะครับในการตอบคำถามและตอนที่เรามีโอกาสใช้เวลาสัมภาษณ์งาน 45-60 นาทีเนี่ยเราจะได้อธิบายให้ถูกว่าเราเป็นคนแบบไหนเรามาทำงานนี้เพื่ออะไรเรามีจุดประสงค์ที่จะช่วยบริษัทอย่างไรเราสามารถ deliver อะไรได้บ้างให้บริษัทนะครับนั่นก็คือ3เหตุผลนะครับที่ทำไมคนไม่ได้งานเนาะดังนั้นเราอย่าลืมไปเข้าใจเหตุผลหลักๆให้ดีนะว่าทำไมเราไม่ได้งานยังไงพูดเสมอนะครับทุกๆวันว่าทำงานต้องมีความสุขนะครับทำงานต้องมี passion ทำงานต้องรู้ว่าเรามาทำงานเพื่ออะไรในทุกๆวันและมีการพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อที่เราจะได้ทำงานแล้วได้รายได้ที่ตอบแทนอย่างคุ้มค่านั่นเองนะครับยังไงคลิปต่อไปนะครับฝากติดตามกันด้วยเนาะว่าจะมีความรู้อะไรใหม่ๆมาให้น้องๆเพื่อนๆและทุกๆท่านนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับยังไงขอให้ทุกคนมีความสุขครับ Have a nice day ครับสวัสดีครับ